สวัสดีครับพบกับช่องกินกับจันชาแนลครับวันนี้ก็มากินน้ำตกหมูทุกคนนี่ทุกคนมาเด้อทุกคนนี่ทุกคนมาเด้อทุกคนมาแสบๆเหมือนกันทุกคนแล้วก็มีผักทั่วไปทุกคนแตงกวาแล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็มีถั่วด้วยทุกคนถั่วยาวทุกคนมาเด้อทุกคนมาอร่อยด้วยกันมาแสบด้วยกันทุกคนไปทุกคนไปลงมือกินกันเลยทุกคนน้ำตกหมูแซ่บๆกับข้าวสวยทุกคนข้าวหอมไม่มีข้าวเหนียวทุกคนโอเคมาเริ่มกินกันเลยทุกคนตอนไปกินก็ฝากไว้ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจนะทุกคนมาทุกคนแซ่บๆเหมือนกันครับใส่ช้อนดีกว่าเอาน้ำตกมาใส่กระหล่ำปีก่อนน้ำแซ่บมีคนกินกับข้าวหอมข้าวสวยยังแซ่บคนมันอร่อยมากติดมันมาด้วยอร่อยเลยเผ็ดด้วยลูกว่าไม่เผ็ดถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยทุกคนนกมันร้องเนาะร้องดังมากนกเขาเลี้ยงอร่อยจริงใช้มือแซ่บมากเข้ากันเลยครับถั่วยาว
เริ่มเผ็ดเลยคนช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปยาวเลยทุกคนงบไม่ค่อยมีทุกคนทั้งอร่อยทั้งเผ็ดเลยส่วนเนี้ยมุกแหลกจะหมดแล้วทุกคนใส่มือดีกว่าถนัดกว่าโอเคทุกคนหมดแล้วทุกคนน้ำตกหมูแซ่บๆทุกคนโอเคทุกคนก็คลิปผมก็มีเท่านี้ทุกคนถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยทุกคนขอบคุณครับที่รับชมทุกคนบ๊ายบาย